รู้กันไหมครับว่าเมื่อ3วันก่อนมีพายุบริเวณกรุงเทพที่ทำให้น้ำท่วมทั่วจังหวัดตอนนี้พายุสลายไปแล้วแต่ก็ยังมีผลกระทบอยู่บุคคลที่อาศัยในบริเวณควรเตรียมรับมือได้เลยสิ่งที่คุณควรทำก่อนพายุจะเข้าคือการเตรียมของจำเป็นเช่นอาหารแห้งและน้ำแล้ววางเส้นทางอพยพเพื่อรู้ว่าควรหนีไปที่ไหนและติดตามข่าวสารครับพอพายุมาแล้วควรอยู่ในที่ที่ปลอดภัยงดใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าและปิดประตูหน้าต่างให้แน่นแล้วเมื่อพายุสลายไปแล้วควรตรวจสอบความเสียหายมีจุดที่พังแล้วเป็นอันตรายหรือไม่และหลีกเลี่ยงพื้นที่น้ำท่วมทั้งเพราะอาจจะมีไฟรั่วก็ได้ครับถ้าไม่ได้วางแผนอะไรไว้ก็อยู่ในที่ปลอดภัยไม่ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าแล้วก็สวดมนต์ก็แล้วกันครับมีแค่นี้ครับขอให้รักษาตัวกันดีๆด้วยนะครับพายุเกิดเมื่อไหร่ก็ได้